โอเคนะครับผมสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กันที่เกม Spec Ops The Line นะครับผมแหมก็นะครับอยู่กับผม Dustmew แล้วที่ดำเนินรายการในวันนี้ด้วยนะครับผมซึ่งเกม Spec Ops The Line นะครับผมก็ใครอยากจะแอดก็ขอ ID กันได้นะครับผมหรือจะเป็น QR Code ก็ได้ทุยนั่นมัน Line Application ไม่ใช่นะครับผมไอ Line นี่ที่มันแบบแปลว่าไอที่มันเป็นเม็ดๆอยู่ริมทะเลถุยน้ำมันทรายไปกันใหญ่นะครับเอาเป็นว่าไปเริ่มเกมเลยดีกว่านะครับเกมนี้ก็รู้สึกว่าจะลดราคานะครับผมเรื่องออปชันผมก็ปรับให้ตามใจฉันเรียบร้อยแล้วนะครับก็นิวเกมกันเลยนะครับรู้สึกว่าจะเป็นเขาเรียกว่าอะไรครับหัวก็บีดเป็นหน่วยเหรอเอานี้แล้วกันเนาะเผื่อมันจะเป็นโหมดความยากความง่ายในเกมอะไรประมาณนี้นะครับผมโอเคครับเราก็ได้ยินเสียงฮอเฉียวหน้าไปเรื่องการแปลการอะไรนี่ถ้าแปลได้ก็จะแปลนะครับผมแต่ถ้าแปลไม่ได้ก็เงียบนะครับจะเป็นสงครามนะครับในที่ดูไบนะครับที่ผมได้ไปดูคนอื่นมานะครับก็ดูไปนิดนึงเนาะเรื่องเนื้อเรื่องมืดเลยโอเคครับจากนั้นไงต่อครับโรดดิ้งครับเจอแบบนี่แล้วอะไรยิงเหรอเนี่ยเปิดมาก็ให้ยิงเลยเนี่ย 2K เกม present 2 play game present นะครับยิงมันทั้งหมดหมุนกับปืน Infinity กับสุดที่มีระเบิดเต็มหน้าครับรู้สึกเสียงแกงจะดังไปหรือเปล่านะครับผมเรเป็นโจ๊กรู้สึกมีกระตุกนิดหน่อยนะครับผมเดี๋ยวให้ปรับเอาเนาะจะเป็นที่ว่าเฟรมเรทเต็มตอนนี้อยู่ที่ประมาณ30กว่านะคอมันสั่นนะครับเกมนี้มันรู้สึกมีร้อนด้วยหรือเปล่าเนี่ยโอ๊ยกระตุกเล็กน้อยครับหมุนแล้วครับนะครับสุดยอดรู้สึกเสียงดังไปนะครับเดี๋ยวผมลดให้นะครับต่อครับยิงครับละมอนลิ้นพันระเบิดไปแล้วลำหนึ่งอีกลำหนึ่งหายไปไหนวะโอ้ชิตมีพายุทรายกำลังเคลื่อนที่มาข้างหน้าโอ้โหไหนวะโดนบ้างไม่โดนบ้างตายดิสโลโมชั่นอีกแล้วโอ้ตอนนี้เราเข้าสู่พายุทรายแล้วนะครับผมเต็มหน้าเลยเนี่ยผมเป็นฟิลเตอร์ที่กำลังหลับตานะครับประมาณนั้นโหลดนะครับโหลดครับโอเคก่อนหน้านี้อ้าวแสดงว่าเมื่อกี้ตอนจบเหรอครับหรือว่าไงตอนจบเราตายเหรอโธ่ไม่น่าเลยมีน่าเลยนะครับเกมนี้ก็มีเนื้อเรื่องหน่อยๆนะครับไม่หน่อยก็เยอะอยู่นะครับจอห์นคลอนาร์ดใครก็ไม่รู้นะครับซึ่งอ่านชื่อออกแต่แปลไม่ออกครั้งหนึ่งเงือบแปลไม่เป็นวันนี้ก็เป็นเกียรติยศรางวัลนะครับเขาเป็น fucking hero ก็เป็นรูปภาพนะจำได้ว่าเคยออกศึกด้วยกันในดูไบหรือเปล่านะครับคอลาดเสียชีวิตในอายุ33 ปีนะครับใช่หรือเปล่านะครับก็แปลไปตามที่เดาได้นะหยิบปืนมาทำไม
Now the official story is still hazy, but what happened next? All we know for sure is that the storms got worse. Much worse. เกิดอะไรขึ้นต่อไปเหรอ Last thing we heard out of Dubai was that Conrad was leading a ดูไบ caravan of กับข survivors นาด out of the city. leading แปลว่าอะไรโอ้โห That นะ was 6 รู้สึก months ว่า ago. แล้วหลังจาก6 เดือน 2 weeks ago. แล้วก็2 We สัป picked ดาห์ up this transmission. คลิกทานมิชชั่นทำภารกิจรู้สึกตึกร้างบ้านช่องในเมืองดูไบนี่เขาเรียกว่ายังไงครับเป็นระเบียบมากเลยนะคือแบบบุกเป็นแถวเนี่ย Spec Ops the Line ไม่รู้เส้นๆนะครับผมก็ไม่รู้ไม่ลืมขอ ID กันนะถุยยังเล่นไม่เลิกพอ ไม่เอาเดี๋ยวครับนะครับตอนนี้ก็รู้สึกว่าจะอยู่กันในทะเลทรายเนาะไอ้แคปกัปตันวอลเกอร์มีอะไรลูโก้ Mission critical? No, sir. ไม่รู้ครับ Take it up the chain, Sergeant. Roger that. อดัม อันนี้เรารู้สึกว่าเราได้รับบทเป็นคนที่ชื่อว่าวอลเกอร์นะครับผมเป็นกัปตันทีมเนาะแล้วก็มีเพื่อนร่วมทีมก็คืออดัมกับลูโก้นะครับ Shut up, jackass. อยู่นิ่ง Gentlemen, welcome to Dubai. ๆยินดีต้อนรับสู่ดูไบใช่เมืองแห่งความตาย Yet to be seen, Sergeant. You got a lock on that transmission? Yes, sir. About 800 yards away. ครับ And we're 800 yards away from seeing who's more full of shit. แต่ละหยาด You or Intel? Wow. แว If I ว wasn't a hardened killing machine, that might have hurt. ไม่นะเอ้าเกี่ยวอะไรด้วยเนี่ย Special Grade Dustmew นะครับสุดยอด ใครดูไม่ทันกลับไปดูนะครับ Remember, this place has ไม่ been ดูพลาดมาก designated นะ a ครับ no man's land, which means we're not supposed to be here. So let's do this นะ by ครับ the books, okay? รู้สึกว่า Roger, Dodger. ทางไหนครับOkay, grab some cover. สเปซบาร์วิ่งนะครับโฮเบอร์อ๋อโอเคครับ Check your sights. Any movement? โอ้ยปืนลั่น Nah, we're clear. นกบินไปมันฟิปยังไงครับฟิปไงอ่ะเธอกระโดดข้ามยังไงอ่ะ What happens in Dubai stays in เกิดอะไรขึ้นที่ดูไบ Come on, let's รู้ just สึ find ก a ว่า way จะโดน down. พายุถล่มนะครับย่อไงครับย่อไงครับกดถ่ายรูปไปเฉย ตั้งไว้เป็นตัว Z นะครับก็เลยกดอ๋อรู้แหละนะครับฉันกำลังขอร้องอ้อนวอนเธออย่าไปทิ้งตัวลงภูเขาเลิกเล่นไป So this is what's left of the damn เดฟชิป 33rd. โอเครู้แล้วครับ Thinks otherwise, we wouldn't be here. นะครับครับเอ้า Got some rope over เอ้า here. Let's put it to อ๋อ use. ตอนโอเคครับสเปซบาร์แลมจัดป้ายนะครับทางไหน Whee! วิวนะครับเป็น That's enough, Lugo. ขบูทานนะครับ We're just keeping it light, boss. Yeah, I don't need light. Need you focused on the mission. What mission? We're basically poking a dead dog with a stick. ภารกิจอะไรกันเฮ้ยรู้สึกเหมือนมีเสียง Get คนเดิน survivors. ว่ะ Leave the city immediately. Radio command from Tony. outside the storm wall. รู้สึกว่ามันไม่ให้วิ่งนะครับผม Go home. ดูสภาพนะครับรถยนต์เนี่ยนะครับ Hey, did you guys hear that? You fucking with us? ว่ารถบัส I ค am รับ hurt that you'd even ask. Ain't nobody here, man. ก็ค่อนข้าง Sounds like the จะ transmission. น่ากลัวนะครับผม Could have sworn I heard somebody. ขึ้นไปดูในรถบัสได้ไหมไม่ได้นะครับขอให้เดินในนี่อดัมนะครับผมอันนี้เอวาเอ้ยไม่ใช่ลูโก้ อดัมเอวาไม่ใช่โมครับเมื่อกี้ตั้งใจเล่นนะครับเอ้าโคเวอร์ทำไม Hey, anyone out there? Soccer says what? Leave Huh? it alone. No one's out there. Then what the fuck are we doing here? Lugo's got a point. ครับ Oh, you're taking his side now? When he's right, เป็น he's กัปตัน right. ทีมทำไม Hey, command wants ให้ us กู to เดิน look ข้างหลัง around. แล้วครับโอ้โหไม่ I don't เฟี้ยว know. ไม่ฟ้าวเลย Sounds like a waste of three stone cold, ruggedly Oh, handsome damn it, Delta stop it now, operators such as ourselves. Think of it as a paid vacation. Well, for future reference, I'd prefer my beaches Oh, with a may 3-to-1 kontay na, ha? sexy lady dead body ratio.
Lugo, do you ever actually hear the shit coming out of your mouth? No, I do not, sir. I find it messes with my rhythm. ลืมบอกนะครับผมเป็นคนที่เล่นเกมแนวนี้ก็ไม่ค่อยเก่งมากนะครับผมเพราะฉะนั้นนะครับถ้าทำอะไรผิดหูผิดตาคุณไปก็ขออนุญาตขอโทษไว้นะที่นี้ด้วยเนี่ยรู้สึกเหมือนมีคนมาเลยครับเพลงแบบนี้ใช่ครับใช่แน่ๆครับมีเหลืองแน่ครับตรงนี้โอ้ Yep, this is what we're looking for. Whatever it is. It's a distress beacon, but it ain't military. Someone built this out of spare parts. Any idea who? No, not a fucking clue. God damn it. God damn it. Walker, you better come see this. Oh, fuck. That's putting it lightly. นี่รู้สึกว่าเป็นศพทหารหน่วยเดียวกันนะครับ Body looks fresh. ศพเขาเพิ่งตายใหม่ๆเลยนะ Even worse, he's 33rd. Who did this? มีคนมา Probably the same people been ghosting us. นั่นไงกูว่าแล้ว That doesn't answer the question. เดาไม่ผิด Don't worry. ไม่ใช่ I think we're about to find out. มาแล้วครับม็อบ My name is Captain Martin Walker. We're ชื่อ looking for มาร์ติน วอลเกอ survivors. ร์พวกเรามาดี So you can kill us too? Fortunately, my government and I'm right. You speak Farsi? Maybe we can พูดภาษา understand ฟอ each สซี่ other เป็นไหม better. I got in Torim half เข้าใจ bezani. ไหมเนี่ยฟอ Call สซี่ Lugo. This could go south. Volkan sen nistin. Serbaz Amerika'yı estim. İnce aşkı komaketun konim. Bus over there. Hey, turn on that right, kharab dizi mein Crap. The shove shoot out the window. ไงเนี่ยทำไงเนี่ยยิงเลยปะ Damn. Hey, yani the damn 33rd. อ๋อ Everyone move. Who the fuck are these guys? They're refugees. Let it go. Survivors ไปเลย of ครับ the storm. That's good, right? We should radio command. Give them the news. Be my guest. I'm sure they'll stop shooting so you can make a move. ข้างบน Gentlemen, let's talk in รีโหลด Fuck 'em out. ยิงไข่แม่งตัวนี้ครับตายแล้วครับเฮ้ยข้างบนเมา Adios. On your left. More coming over the dune. รีโหลดจัดไปครับลูกซองเดียวลุยโอ้ We're in position, waiting for your command. เดี๋ยววะรีโหลด We don't got all Load up. day. Let's get out of here already. เดี๋ยววะโอ้โหเราต้องย้ายกำบังแล้วแหละ Hey, Walker, give us the goddamn word already. เฮ้ยนี่มันแอร์ดำเดี๋ยววะโอ้นั่นไงเจอละไอ้นั่นมันอยู่ในป้อมนะครับรู้สึกว่าจะยิงไม่ได้เล่นหัวมึงเลยไป let's go cover ทำไมทางไหนอะ Keep moving. Out the back. คาซีนครับ Grenade! เช็คพอยต์ตรงนี้เฮ้ย Where's he โอ้โห hiding? Billboard, ผม cross พา the มา line. ตรงไหน Give me the word and I'll take him out. Wait, no. Lugo, take him out. Yes, sir. สไนครับล่ม Move it out. let's go On top of that bus! Take him Got down! eyes on the target. I don't have a fucking shot. เอ้า Target neutralized! ปืนเราหมดครับ Reloading. Cover me. ปืนหมดรีโหลด Neutralized. Coming out of that cargo container. neutralize Hey, let's go. ไม่ตายสิครับ Head for that cargo box! ไปดิเราเปลี่ยนเป็นยูซี่เปลี่ยนยังเปลี่ยนไงวะเปลี่ยนไงครับอุ้ยกด R อ๋อกดค้างครับ
ไอเราก็งงเฮ้ยโอ้โหยังไม่ตายเหรอThought we were rescuing people. เรายังอยู่กันครบใช่ไหมเฮ้ยไม่จบอ่ะไม่ใช่ I'm picking up a distress call. Patch it through. ไม่ไปดูกันนะ 33rd Dispatch. This is Alpha Patrol. We're under 33นี่เหมือนจะเป็นหมายเลขทีมหรือเปล่าครับน่าจะประมาณนั้นนะครับ Shit! Mark's down! We need backup! กลับมานี่ Lugo, distance. About โอ้ยัง 100 ไง yards ต่อ away. Let's move. ไปต่อ Contact! มันป้อมอ่ะ Can't move. เดี๋ยว Too hot. เดี๋ยววะ We need to take out that 50 cal. Damn it, I'm out. คือกระสุนผม Flank that turret and take it out. Take him down. He's shielded. We can't hit him. ในป้อมเนี้ย Got him flanked. On the shack. 12 o'clock. 12 นาฬิกา Got a moving target. โอ้ยหมก cover ดิ cover เดี๋ยวหน้าเทาแบบนี้ And stay down. ยิงไม่โดนเลยเมาส์มันเอาดิยิงก้นสะโพกพังเอ้ยจะเอาหัว This way. รีบไปครับว่าแต่มีกระสุนให้เราโหลดไหมซีนครับไม่ได้จะเอาภาพไพลอตแพทไม่ใช่แพลอตอ่านผิดโทษครับขอโทษครับ Alpha, if you can hear me, we're approaching your position. เขาฝ่านู่นนี่นั่น Thanks fucking Christ. I think Markson's dead. Are you hurt? มาซินเด็ดได้ตายแล้วนะครับ There's 4 of us. We're okay, but we're running out of ammo. โอเค Come back for much longer. Okay, stay cool. We're almost there. โอเคทางสะดวกประมาณนั้นนะครับ What do we got? Our guys are pinned down in the fuselage. We ain't been spotted yet. Might want to equip silencers. Good call. Take them out before they see us. ซีอ๋อ Hostile down. Kill this โอ bird. เคครับ Keep moving. Keep them low profile. เอ้ยขอให้เรายิงใส่ครับเมาส์ไปดี I told you. On the wing. อย่างว่างวะเต็มแม็ก Got eyes on the target. Snipe that hostile. Got it. Taking him out. ข้างไหนว่างวะผมมองไม่เห็น We're getting chewed up here. Okay. The เฮ้ย target เอ is เค down. ว่ะตายไปแล้วหนึ่งโอ้ยหน้าเทาครับเก็บ AK เดียวว่ะออกไปโดนมันยิงแน่เลยโคเวอร์ดิพวกปืนหมดไม่ต้องคิดแล้วแหละเอ้ยโอ้ยเกือบไปแล้วอีกนิดนึงโอ้ยโดนขาสกิลนิดหน่อยตายไปแล้วหนึ่งครับรู้สึกว่าเหลืออีกหนึ่งนะฮะยังไม่ตายเมาส์ผมมันแบบ Hit the dirt!
ยิงดิยิงดิยิงดิครับตายอีกแล้วหนึ่งครับถึงหมดที่แถวนี้ใช้ AK กันเยอะนะตายแล้วครับไหนวะวะนี่ใครทีมเราปาโทไหนอีกหมดยังเฮ้ยตายแล้วครับยิงใครปล่อยให้ลูกน้องยิงอย่างเดียวเลยทางไหนวะนี่ใครโลโก้ไปต่อครับไปดิรีโหลดให้พร้อมรีโหลดแป๊บนึงโอ้ยไหนวะมาซี่โอ้มาดิไม่ผมสั่งแอคแท็กไม่ได้หมดแล้วมั้งนี่หัวใครวะไม่นะเดี๋ยวนะเดินเข้ามาโง่ๆเลยครับนี่ใครอ่ะโอเคทางไหนวะโอ้ยงงไปเลยลงแล้วโอ้โหไม่ลงอ่ะยิงต่อหน้าต่อตาเอ้าตัวประกันตายซะงั้น You're gonna have to talk fast, boss. He's fading. We're here to help. Just stay with me, all right? Oh, forget me. ฟังนะ Mac Person. We will. I need you to tell me where they took him. Please tell me. They took him to the nest. All right, good. And what about Conrad? Is he still alive? Oh. God damn it. Lugo, mark the bodies on tack. Adams, check outside for tracks. พิษบาดแผลไม่ไหวนะครับตายซะก่อนนะครับ I want to know what the hell is going on in this city. City อะไรก็ไม่รู้ City โอเคนะครับก็ Got multiple tracks headed north. Then we follow him. พวกเราก็ตามกันไว้แล้วกันนะครับแดดจ้าเลยมันจ้าซะเหลือเกินนะครับจะเป็นยังไงต่อไป Not to argue, but this ain't exactly within our mission parameters. Yeah, well, our mission went from recon ส่วน to ใหญ่ rescue ผม the จะแปล men ไม่ได้ from นะ US ครับผม soldiers butchered. Fucking orders. I like it. Orders ain't worth following if it means leaving แล้ว people มา to ที่นี่ die. เอาอะไรมากินกันเนี่ยนะครับเป็นซากห่อตก Conrad's still alive. I think he is. โทษครับ I
know he'd agree with me. ครับ Tracks end here. Guess this is the nest. ครับ Yeah, it's quaint. Very post-apocalyptic. อะไรคือลิปสติก Just don't get caught. เอาเลยครับผมสำหรับ These guys already took เกม out 4 soldiers อะไร and วะ kidnapped พาร์ทนี้ พาร์ทนี้นะครับก็ต้องขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับเข้าชัปเตอร์ 2แล้วนะเดอะดูนนะครับผมก็เดี๋ยวก็มาต่อกันชัปเตอร์หน้าแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนมาตามไปที่หลังเจอกันคลิปหน้านะครับผมอย่าลืมกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมยาวๆกันไปกับซีรีส์นี้อาจจะมาช้าหน่อยแต่ก็มานะครับผมเพราะว่าช่วงนี้ติดเรียนนะครับยังเรียนอยู่นะครับตอนนี้ใส่ชั้นมัธยมต้นนะครับจะขึ้นมาปลายแล้วนะครับก็ยังไงก็ต้องโฟกัสการเรียนหน่อยนะครับผมแต่ก็นะครับเล่นเกมเพื่อใครเครียดครับอย่าไปจริงจังกับมันมากนะครับโอเคสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนแล้วกันนะครับผมเจอกันคลิปหน้าครับพูดซ้ำอีกแล้วโอเคสวัสดีครับผม